นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับผู้แข่งการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ reaction series เรื่องแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ EP ที่ 10นะครับผมเรื่องราวนะครับผมกำลังแบบอยู่ที่ช่วงสุดท้ายแล้วเพราะมี11 ตอนนะครับผมอาทิตย์นี้จะ Final EP แล้วขอโทษที่อาทิตย์นี้มาช้าเพราะเนื่องจากไปเดินทางต่างประเทศมานะผมไปท่องเที่ยวมาเพิ่งกลับมานะผมก็เดี๋ยวมา react กันต่อเลยกับ EP ที่10นะครับผมความรักมันโอเคแล้วแหละแต่ตอนเนี้ยความสัมพันธ์ที่มันเติบโตขึ้นมันจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวมาต่อกันใน EP ที่10นะครับผมแต่ก่อนเลยขอบคุณก่อนนะฮะทาง GMTV ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับกับแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ EP ที่10ครับไปเลยสัญญาตัวเองว่าพี่จะทำทุกอย่างเพื่อรักษารอยยิ้มนั้นไว้แต่วันนี้พี่เกือบทำมันพังซะเองพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยพี่แค่เป็นห่วงว่าเขาคนนั้นจะทำรอยยิ้มแม่พี่หายไปคือพี่เจแม่งคิดคูใส่กูเว้ยทำเป็นไม่สนใจงานวันเกิดกูเลยจะจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ให้ตอนพี่ไปทำบุญน่ะเดี๋ยวซองอยู่เก็บห้องให้เมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดไปทำบุญซองมีอะไรปิดบังพี่ปะเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะน่าจะกลับมาสักบ่ายขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับรอพี่นะเดี๋ยวกลับมาบ๊ายบายจะเอาเทียนไปปักเค้กวันเกิดให้เจเหรอพี่กัปตันมาได้ไงอะพี่ก็เอะใจอยู่แล้วว่าทำไมซองถึงให้พี่สอนทำเค้กให้พี่ก็เลยแอบแวะมาดูแล้วก็เป็นอย่างที่พี่คิดจริงๆด้วยขอโทษที่ต้องโกหกนะพี่แต่ผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะให้ใครช่วยจริงๆถ้าบอกพี่ไปตรงๆก็กลัวพี่จะเสียใจอะคนที่เสียใจอ่ะไม่ใช่พี่หรอกแต่เป็นเจ้าของวันเกิดอย่างเจนะฮะอันที่จริงเรื่องเนี้ยพี่อยากให้เจเป็นคนเล่าเองมากกว่าเล่ามาเถอะพี่เรื่องวันที่พี่เสียเนาะผมไม่อยากเป็นคนที่ทำให้พี่เจเขาต้องเสียใจอ่ะ
วันเนี้ยเจไม่มีอารมณ์มาฉลองวันเกิดหรอก เจไปทำบุญกับแม่ที่วัดทุกปี ไม่ได้ทำบุญวันเกิดนะ แต่เจไปทำบุญให้พี่ชาย เพราะวันเกิดเจ เป็นวันที่เจสูญเสียพี่ชายไป ผมเหนื่อยมากแล้วอะไม่ยังไงพี่ก็ไม่ลืมเขาสักทีอะงั้นผมขอเป็นฝ่ายลืมพี่เองดีกว่า ครับโอเคมากเดี๋ยวเปลี่ยนซีนต่อไปได้เลยยอมเก้าอี้เป็นนักแสดง วันนี้อากาศดีนะครับ กราฟเป็นแฟนใหม่ของดาเหรอ อุ๊ย ตรงเกิน ถามตรงเกิน ทำไมพี่คิดแบบนั้นนะครับ ก็เห็นช่วงนี้ ดาเขาลงสตอรี่กับน้องบ่อยๆ พี่เข้าใจถูกไหม ไม่ใช่หรอกครับ ผมไม่ได้เป็นแฟนกับพี่เขาผมแค่พยายามจีบพี่เขาเฉย อ๋อ อืมขอบใจนะ ที่เอาบอกพี่ตรง ๆงั้นผมขอถามพี่ตรงๆบ้างได้ไหมครับ ที่พี่ถามผมแบบเนี้ยพี่ยังชอบพี่อาดาอยู่ใช่ไหมครับ อืม ๆ อืม ใช่ ฉันจากฉันหมดหวังแล้วฉันว่า ผมขอถามพี่ตรงๆเป็นครั้งสุดท้ายนะครับทำไมพี่ถึงทิ้งพี่อาดาไปเหรอครับ ใครบอกว่าพี่ทิ้ง เราเลิกกันเพราะดาต่างหากพี่เป็นคนบอกเลิกก็จริง แต่เพราะว่าเขาเปลี่ยนไป หลังๆ เขาก็แต่ทำงาน พี่เลยเป็นฝ่ายเดินออกมาเอง เขาจะได้ไม่ต้องลำบากใจ ผมถามได้ไหมอะพี่ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ ก็แค่เขากลับไปคบกับแฟนเก่าที่เป็นผู้ชายอะ ที่ผมเข้าใจอะไม่ใช่แบบนี้เลยนะพี่ แล้วแบบไหน เออ ซองเคยถามพี่ใช่ไหมว่าทำไมเจถึงเลิกกินขนมหวาน ไม่ใช่เพราะว่าเจเปลี่ยนใจไปเรียนทันป่าหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่ามันเกิดปีนั้น แม่ไม่ต้องรอพี่เจ๋งแล้ว ให้เจเปิดเลยไหม เดี๋ยวพี่เขาก็กลับมาแล้วเค้กมันไม่วิ่งหนีไปไหนหรอกนะ โอ้ยอยากกินแล้วว่า นี่ไง พูดถึงก็โทรมาเลยเนี่ย อยู่ไหนแล้วลูก แม่บอกพี่เจ๋งด้วยนะ ถ้า10 นาทีไม่ถึงเนี่ย เจไม่รอแล้ว อะไรนะคะ ไม่เป็นไร แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่ แม่ร้องไห้ทำไมอ่ะ แม่พี่เจ๋งทำไม พี่เจ๋งเป็นอะไร เขาไม่อยู่กับเราแล้วลูก
แม่ เค้กไม่น่ากินได้แล้วอะเจทิ้งนะ เดี๋ยวแม่ซื้อก้อนใหม่ให้นะ วันเกิดเจปีหน้า แม่ไม่ต้องซื้อเค้กแล้วนะ เราไปทำบุญให้พี่เขาดีกว่า หลังจากวันเกิดปีนั้น เจก็ไม่เคยจัดงานฉลองวันเกิดตัวเองอีกเลย เจคงอยากให้วันเนี้ยทุกคนคิดถึงพี่เจ๋งคนเดียวก็พอ ที่พี่มาวันเนี้ยเพราะพี่อยากบอกเรื่องนี้ให้สองรู้ ส่วนจะจัดงานฉลองวันเกิดให้เจต่อนู้นพี่สองเป็นคนตัดสินใจเองนะ ว่าไงครับพี่เจ พี่เสร็จธุระแล้วนะกำลังไปส่งแม่ที่บ้าน แล้วเดี๋ยวรีบกลับไปหานะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ครับ งั้นเจกลับก่อนนะแม่ อ้าวไม่อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนเหรอ ไม่เป็นไรแม่ เจต้องไปทำธุระต่อด้วยอะ เดี๋ยวแม่ขอเบอร์อู่ซ่อมรถหน่อยสิ รถแม่เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวนี้สตาร์ทไม่ค่อยติดเลย งั้นเดี๋ยวเจไปเช็คให้ ช่วงนี้แม่ก็ใช้รถเจไปก่อนแล้วกัน ไปนะ จ้ะ นั่นไง เรื่องกุญแจ แม่ไม่ลืม แม่ยังแบบยังคิดถึงอยู่ยังกอดรูปร้องไห้อยู่ แม้จะผ่านไปแล้วก็ตาม แต่แค่ไม่อยากโชว์ด้านนี้ให้ลูกเห็น โดยที่แม่ไม่รู้เลยว่าการที่แม่ยังทำแบบนี้อยู่ทำให้ลูกอีกคนนึงก็รู้สึกผิดเพราะเป็นวันเกิดของตัวเอง และเด็กคนนี้ก็ทำร้ายตัวเองมาตลอดว่าฉันไม่ควรได้รับอะไรดีๆฉันไม่ควรได้รับวันเกิด เจ อะไร อ๋อหิวว่าไปหยิบขนมในตู้เย็นให้หน่อยดี ปกติก็หยิบเองได้ไม่ใช่เหรอ เขาก็อยากอ้อนแฟนบ้างไม่ได้หรอ ไปเร็ว
หิว กินอะไรอ่ะ อะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้เหรอ เฮ้ย ซื้อเค้กมาด้วยเหรอ เก็บทุกอย่าง ลืมเก็บเค้ก ลืมเก็บเค้ก ไหนดูสินี่เค้กพี่เหรอ่ะ คือซองรู้ว่าวันนี้มันเกิดพี่เลยจะเซอร์ไพรส์อ่ะ แต่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่ไม่ชอบงานวันเกิด ซองเลยเปลี่ยนแผนแทบไม่ทันนะ ขอโทษนะพี่ ซอง พี่มีความสุขกับมันได้ใช่ไหม พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ปะ เพราะตัวเองรู้สึกผิดมาตลอดว่าเป็นตัวเองเป็นต้นเหตุ มีได้สิพี่ วันนี้วันเกิดพี่นะ ขอบคุณนะ ครับ ยิ้มให้ดูหน่อย เอามันสนุก ส่งรันนิ่งมาก แบบทำไมเขาต้องไม่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วย แบบที่เสียไปก็เพิ่งไม่กินของหวานอีกเลยถ่ายนี้แย่งกันอ้วนใช่ไหม หมอจิมเขาแบบว่าฉันไม่ใช่คนกินของหวานแล้วมากินอ๋อไม่เป็นไรครับเราเล่นละครเราเล่นซีรีส์ เจ
งั้นเดี๋ยวเรากลับก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวกูไปส่ง แต่ขอคิดของแป๊บนึง เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราช่วย พี่กลับยังไงอะครับ ผมได้ลงไปส่งไหม ผมไปมินิมาร์ทพอดีอะ ก็ได้ โอเคครับเปิดประตูให้ครับ มึง กูขอบคุณมึงนะ เฮ้ย ขอบคุณทำไม เราเนี่ยต้องขอบคุณ ถือว่าได้มากินฟรีเลยนะเนี่ย กูไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น กูหมายถึง ที่มึงช่วยสอนน้องเขาทำเค้กอะดูก็รู้ว่าสไตล์มึงจะชัด เออ นายรู้ป่ะที่จริงวันเนี้ย เราดีใจมากเลยนะ ที่นายกลับมากินเค้กได้อีกครั้งหนึ่ง วันที่นายเสียพี่ชายนายไป เราก็เสียเพื่อนกินหนมไปเหมือนกัน เออขอโทษ ไหนๆก็กลับมาฉลองวันเกิดแล้วอ่ะ กลับมามีชีวิตเป็นของตัวเองสักทีเถอะ เราจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง นายก็ใช้มึงมาเป็นห่วงกูหึ เราไม่ได้เป็นห่วงนายซะหน่อย เราเป็นห่วงซองนึงฮะ คนที่น้องซองเขารักอ่ะ คือนายนะเจ ไม่ใช่พี่เจ๋ง อย่างที่นายพยายามจะเป็น ถ้านายรักน้องเขาจริง นายก็ต้องเลือก คนเราอ่ะ จะเป็นคนสองคนพร้อมกันไม่ได้หรอกนะ ไปนะ เออ พี่ ผมไปถ่ายหนังมาแล้วนะ แล้วเป็นไงอะนางเอกน่ารักอย่างที่เขาว่าจริงปะ พี่ก็ลองดูในจอมือถือเอาเองดิ ไหนอะไม่เห็นส่งอะไรมาเลย ก็คนในจอนั่นไง ยังไม่ลบทิ้งเลย พี่ไปปอเขาบอกว่าเขายังคิดถึงพี่อยู่นะ แล้วยังไงอะเขาก็เลือกแฟนเก่าเขาอยู่ดี เขาเคยบอกพี่เหรอ พี่ไปปอเขาแค่น้อยใจอ่ะ ที่พี่เลือกงานมากกว่าเขา ป่านนี้แล้ว เขาจะพูดยังไงก็ได้ พี่เคยบอกผมใช่ปะว่าพี่ไม่ชอบให้ใครมาตัดสินว่าพี่ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงอ่ะ พี่ก็ไม่ควรรีบด่วนตัดสินใครเหมือนกันนะ ไปกับพี่หน่อย พี่อดาครับ รู้ไหมครับว่าวันนี้วันอะไร ก็193 วันที่เรารู้จักกันไงครับ ผมพูดตรงๆว่า ผมเหนื่อยแล้วอะทำยังไงพี่ก็ไม่ลืมคนเก่าสักที ผมลืมพี่เองน่าจะง่ายกว่า พูดแบบนี้เดี๋ยวก็เหนียวเลย เออ ขอบใจนะกั๊กทุกอย่างเลย
ใจทุกอย่างแล้วนะ เห็นหน้าน้องนึกถึงพี่หยด ว่าไงลูก ฮัลโหลครับแม่ นอนยัง ยัง มีอะไรโทรมาซะดึกเชีย แม่ เจไปหาได้ไหม มาตอนนี้เนี่ยนะ มีอะไรหรือเปล่า คิดถึงอะเหมือนเราไม่ได้คุยกันนานแล้วอะ เมื่อเช้าเราก็เพิ่งเจอกันไม่ใช่เหรอลูก นาแม่ ให้เจไปหานะ อ่ะจะมาก็รีบมานะ แม่จะขึ้นไปนอนแล้ว โอเคครับแม่ เดี๋ยวเจรีบไป แล้วรถมันไม่ดีอยู่ปะที่แม่บอกรถมันดูมีปัญหาปะอย่าบอกนะว่าจะเกิดอะไรอีกอะอย่ามาเล่นกับคนดูอย่างนี้นะโอ้ไม่เอาอ่ะอย่ามาดราม่าช่วงท้ายอีกได้ไหมโอเคฉันคิดไปเอง ฉันคิดไปเองโอเครถไม่ได้เป็นอะไรเราไม่ได้เป็นอะไร กว่าจะมานะมึงอ่ะ กูรอตั้งนาน เฮ้ย พี่เจ๋ง รถความจริงด้วยอ่ะชิบเป็นโอ้ยเล่นอะไรกับคนดูแบบนี้เนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พี่อย่าทิ้งซองไปไหนนะ โอ้ย เฮ้ย พี่เจ๋ง พี่มาได้ไงอะ เอ้าคือมีบ้านกูอ่ะ ไม่ ผมหมายถึง พี่โดนรถชนไม่ใช่เหรอ อะไรของมึงเนี่ย เอ้า แล้วถ้าพี่ยังอยู่ เจจะไปเรียนทันตะแทนพี่ทำไมอะ ทันตาอะไรของมึง มึงเนี่ยน่าจะเรียนทันตา เฮ้ย ฝันร้ายเหรอ บอกแล้วไงดูหนังผีก่อนนอนอ่ะ ฝันเหรอ ดีนะ ที่ทั้งหมดเป็นแค่ความฝัน แม่เจ้าของงานมาแล้ว
งานอะไรอ่ะ เอาก็งานตัวเองแท้ๆอะจำไม่ได้ไง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ทำไมไม่เข้าไปเยี่ยมล่ะ ผมแค่อยากรู้เฉยๆครับว่าพี่เจเขาเป็นยังไงบ้าง คุณขีดอันตรายแล้วแต่เขาจะฟื้นเมื่อไหร่นี่หมอบอกว่า ขึ้นอยู่กับตัวเจเขา พี่เจเขาเป็นคนเข้มแข็งครับ เขาต้องผ่านไปได้ เจเขาบอกแม่นะว่าส่งเป็นคนไข้ของเขาใช่ไหม ครับ พี่เขาทำฟันให้ผม แต่ไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหม แม่จะมาสัมภาษณ์ความเป็นลูกเขยได้ยังไงตอนนี้ ครับ เมื่อครั้งพ่อเขา แล้วก็พี่เขา ไม่มีใครกลับมาหาแม่สักคน คงคิดว่าแม่อยู่ได้มั้งแต่ตอนเนี้ยถ้ามีใครสักคนทำให้เจกลับมาได้เนี่ยแม่ก็ดีใจ ถ้าพี่เจเขารู้ว่าแม่รออยู่ เขาต้องกลับมาแน่นอนครับ หมอว่าไงบ้าง คุณหมอเขาบอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับพี่เจครับ ยังติดอยู่ใน lucid dream อยู่ความฝันอยู่ เฮ้ทุกคนคงรอนายอยู่นะไอ้เจ เจเร็วๆกดเรคคอร์ดแล้ว โอ้ยมึงก็ถ่ายไปเถอะ ช่องเรามึงขายหน้าตาอยู่แล้วปะวะ เอานะ เออ สวัสดีครับ สวัสดี ทุ ค ก รับ คนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกินกับเจนะครับเย้วันนี้นะครับพวกผมจะมารีวิว นี่เลยเซดนเค้กวันเกิดของเจนนั่นเองนะครับวันนี้เป็นวันเกิดของเจนะครับผมช่วยทุกคนแฮปปี้เบิร์ดเดย์เจด้วยนะครับวันนี้ก็จะเป็นเค้กวานิลลาผสมท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่นะครับ มึงไม่ต้องพูดเยอะหรอก กินเลยมา นี่นะทุกคน เฮ้ยไอ้ก๊อฟ มึงกังเพลงกูเหรอ ถ้าอยู่ในยุคนี้สองคนนี้จะเป็นคู่ซิ่งกันนะฮะ เจไอ้ก๊อฟ กับเจกับมาเจจะเป็นคู่จิ้นกันนะฮะ อย่ากูไม่ได้เลย จะมีแบบว่าสาวๆต้องชิปคู่นี้
ผมขอโทษครับ ไม่เป็นไร แม่รู้ว่าเราสองคนน่ะสนิทกัน ที่เจเป็นแบบนี้ว่าผมเองครับแม่ ผมขอโทษนะครับ คืนนั้นน่ะผมเป็นคนให้เจไปคุยกับคุณแม่เองครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ครับแม่ ผมขอโทษนะครับ กัปตัน ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แล้วเล่าให้แม่ฟังสิ ว่าเจอ่ะเขาจะมาคุยกับแม่เรื่องอะไร โอ้ยนี่ใส่เต็มการแสดงทุกคน เจมันไม่เคยอยากเป็นหมอฟันครับแม่ มันไม่เคยอยากอยู่ตรงนี้เลยครับ ที่ผ่านมามันพยายามหนักมาก เพื่อที่จะได้เป็นพี่เจ๋งอะทั้งหมดก็เพื่อคุณแม่ เพื่อให้คุณแม่ได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งครับ เจมันยอมใช้ชีวิตของตัวเอง แทนพี่ชายของเขา แม้ว่ามันจะต้องแลกกับชีวิตเขาเองก็ตามอะ ตลกดีนะ เวลาแบบนี้แทนที่เราจะคิดถึงเรื่องดีๆที่เราเคยทำกัน แต่ซองกับคิดถึง สิ่งที่ยังไม่ทำด้วยกัน เรายังไม่ได้กินครัวซองด้วยกันเลย พี่ยังไม่ได้ไปเปิดตัวที่บ้านซอง มันมีอีกหลายอย่าง ที่เรายังไม่ได้ทำด้วยกัน ขนาดของเขาวันเกิดซองพี่ยังไม่ได้ใช้เลย พี่สัญญากับซองแล้วไม่ใช่หรอว่าจะไม่ทิ้งกันไปไหนอ่ะ เจ้าของงานมานั่งหลบอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย มีคนดราม่าเหรอ เปล่าซะหน่อย เจก็แค่ดีใจอ่ะ ที่ทุกคนยังไม่ลืมวันนี้ จริงๆก็เกือบลืมแล้วอะเลยหาซื้อของขวัญไม่ทัน วันนี้ไปก่อนแล้วกัน ที่คณะเขาไว้แจกเด็กอะเหมาะกับเด็กติดหนมแบบมึงดิ พี่เจ๋ง เจทำอะไรหน่อยดิ ทำไมพี่ถึงเรียนหมอฟันอ่ะ จริงๆก็อยากเป็นเชฟเหมือนมึงนะ ฟังดีๆดิพี่ พูดจริงๆ แต่กูไม่มีเซนด้านนี้เหมือนมึงอะกูก็เลยเลือกทางที่ตัวเองถนัดดีกว่า ดีแล้วแหละพี่ บ้านเนี้ยนะ มีเจเลเทคนเดียวแม่ก็ปวดหัวให้ตายอยู่แล้ว ใครบอก แม่เขาภูมิใจในตัวมึงจะตาย แม่เขาเอาคลิปที่มึงรีวิวขนมอะไปเปิดให้ญาติดูประจำเลยว่าเขาไปกดซับด้วยนะ ยอดวิวครึ่งหนึ่งของช่องมึงอะก็มาจากแม่นี่แหละ จริงเหรอพี่ เจคิดมาตลอดเลยอะถ้าบ้านเราต้องเสียใครไป คนนั้นควรเป็นเจ พูดอะไรของมึง มันไม่มีใครแทนใครได้หรอกนะ ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณที่กลับมา
นี่เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิตเจเลยนะ จริงเหรอ แล้วมึงไม่รู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรไปเหรอ นี่หมายถึงอะไรอ่ะ ต่อให้มึงอยากอยู่ที่นี่แค่ไหนอะมันไม่ใช่ความจริงมึงก็รู้ กลับไปเถอะ ที่นั่นมีคนรอมึงอยู่นะ คนที่มึงก็อยากกลับไปหาเขาเหมือนกันอะ แต่ที่นั่นมันไม่มีพี่อ่ะทั้งหมดเป็นเพราะเจเองอ่ะ ถ้าวันนั้นพี่เจ๋งไม่ต้องรีบกลับมาหาเจ พี่ก็คง นี่นะ พูดอะไรของมึงเนี่ย ถ้าไม่มีวันเกิดเจอะพี่ก็คงไม่รู้จักการเป็นพี่เหมือนกัน ขอบคุณนะที่มึงเกิดมาเป็นน้องกูอะไปกลับไปได้แล้ว เจกินดึกพี่เจ๋งอ่ะ เจไม่อยากกลับ ขออีกวันเดียวก็ได้อ่ะ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันไอ้น้องเล็ก ขอโทษที่ให้หมดนะ พี่เจ เชิญครับ รถเมื่อกี้ไม่ปลอดภัยเลยใช้รถยี่ห้อนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่า พี่ไปเจอร้านหนึ่งใน YouTube มา น่ากินมาก ที่ปักหมุดไว้แล้ว ร้านโดนัทดูไบ ร้านขนมไทยโบราณ ร้านขนมตาล100 ปี นี่พี่ปักร้านขนมทั่วประเทศเลยปะเนี่ย ก็ดันมีแฟนเป็นเด็กติดขนมหวานก็เงี้ย เอ๊ะ ร้านยิ้มหวาน กินทุกวันไม่เบื่อ นี่คืออะไรอ่ะสงสัยปักผิดมั้ง นี่มันห่อแล้วนี่ ร้านยิ้มหวาน นี่หมายถึงซองเปล่า ก็กินไม่เบื่อจริงเหรอ อยากรู้ก็ลองกินดูดิ งั้นวันนี้พี่ปักหมุดเป็นร้านน้องยิ้มหวานแทนแล้วกันนะลึ่งของดีไปกินตอนสุดท้ายไม่อยากกินตอนนี้อ่ะ หิวแล้ว ไปแล้ว ไปก็ได้ พี่ต้องห้างรักซองขนาดไหนเนี่ย ขนาดเรื่องมาใช้ทุนที่บ้านเกิดซองเนี่ยโดนแฟนทิ้งให้อยู่คนเดียวมาตั้งหลายปี ก็ซองเรียนจบแล้ว เดี๋ยวพอพี่ใช้ทุนเสร็จ แล้วก็ย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพด้วยกัน เลิกปีนขึ้นไปทำนู่นทำนี่ได้แล้วรู้นะว่ายายรักที่นี่มาก แต่เรา2 คนคงดูแลกันเองไม่ไหวหรอก
เดือนหน้าพี่ก็ใช้ทุนหมดแล้วนะ จะได้กลับกรุงเทพแล้ว พี่ถ้าซองไม่ได้กลับกรุงเทพพร้อมพี่อ่ะ พี่จะว่าอะไรไหมแต่ความว่าไงอ่ะ คือตากับยายอ่ะเขาคุยกันว่าอยากให้ซองดูแลที่นี่ต่อ ซองอยากกลับไปกับพี่นะ แต่ถ้าจะให้ซองทิ้งเขาซองทำไม่ได้จริงๆอ่ะ EP หน้าตอนจบนะครับผมก็พูดถึงเรื่องครอบครัวของฝั่งซองเนาะกับการที่เขาสำนึกรักบ้านเกิด จริงๆแล้วว่าแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำอ่ะพี่แอมต้องชมก่อนนะว่าเป็นซีรีส์ที่จริงๆแล้วมีธีมเรื่องหรือคอนเซปต์เรื่องที่เขาจะเล่าอ่ะหรือพอยที่เขาจะเล่าอ่ะดีนะครับผมซึ่งมันอาจจะนำเสนอด้วยความที่แบบเป็นอารมณ์ขบขันนะครับผมเป็นเรื่องน่ารักตลกรอมคอมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแก่นของเขาอะที่เขาจะเล่าอะมันค่อนข้างจะดีเลยนะฮะอย่างอีพีหน้าเนี่ยว่าเล่าเรื่องครอบครัวการสำนึกรักบ้านเกิดการต้องกลับไปอยู่บ้านเกิดตัวเองอะไรเงี้ยแล้วน่าจะเป็นธีมนั้นจริงๆเขาเล่าทุกธีมแหละที่เป็นธีมที่เหมือนกับแบบรู้สึกว่าเป็นพอยที่อยากให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เขาต้องการสะท้อนออกมาอย่าง EP เนี่ยเขาพูดถึงความสัมพันธ์ของแม่ลูกและปมที่มันเกิดจากครอบครัวเนี่ยที่สูญเสียพี่ชายคนหนึ่งไปแล้วเขาก็ตีความการสูญเสียครั้งนั้นน่ะเป็นความเจ็บปวดของคนในบ้านแต่จริงๆเป็นความเจ็บปวดที่แต่ละคนต่างเจ็บปวดโดยลืมแคร์ความรู้สึกของคนที่ยังอยู่นะครับผมก็คือแม่ลืมแคร์ความรู้สึกของตัวของเจก็ลืมแคร์ความรู้สึกของแม่หรือจริงๆแล้วต่างคนต่างกันแคร์กันมากจนเกินไปโดยลืมแคร์ตัวเองรักอีกคนมากจนเกินไปจนลืมสิ่งที่จะมีเหลือให้กับตัวเองเจยอมเป็นทุกอย่างให้กับแม่เพื่อให้แม่มีความสุขเจยอมที่จะเป็นหมอฟันเพื่อให้แม่มีความสุขเจยอมที่จะทำทุกอย่างที่รู้สึกว่าทำไปแล้วรู้สึกว่าเป็นความสำนึกผิดที่เป็นเพราะฉันนั่นแหละวันเกิดฉันนั่นแหละทำให้พี่ต้องกลับมาและพี่เสียชีวิตฉันจะไม่กินของหวานอีกเลยฉันลงโทษตัวเองด้วยการที่ฉันต้องทำนู่นทำนี่และฉันต้องเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้แม่นะครับผมมันเป็นทั้งความรู้สึกผิดต่อพี่ชายเป็นความรู้สึกผิดต่อตัวเองและก็เป็นความหวังดีและการแคร์ที่มีต่อคุณแม่เพราะอยากจะเป็นคนที่ดีเด่นเท่ากับพี่ให้แม่เห็นเพราะรู้สึกว่าแม่ภูมิใจเหลือเกินที่แม่มีลูกเป็นหมอฟันเพราะเกิดจากการที่เขาแค่เห็นภาพที่แม่ดมเสื้อกาวของลูกแม่ดองเสื้อกาวของลูกแล้วมีความสุขจังเลยโดยที่เขาลืมโดยที่เขาไม่รู้ว่าอีกมุมหนึ่งแม่ก็เอาเรื่องของเขาไปโชว์ให้กับญาติดูเหมือนกันว่าโหลูกฉันอีกคนหนึ่งก็เก่งนะทำโซเชียลเป็นอินฟลูเอนเซอร์บลาบลาอะไรก็ว่าไปแต่เขาเห็นในมุมที่เขาเคยเห็นเขารับรู้ในสิ่งที่เขาเข้าใจและเขาก็เห็นอยู่แค่นั้นและเขาก็เอาสิ่งนั้นน่ะมาเชื่อว่าเนี่ยแหละความสุขของแม่แล้วก็ทำสิ่งนั้นลงไปเพื่อให้แม่มีความสุขขณะเดียวกันคุณแม่คิดถึงลูกชายสิ่งที่คุณแม่ดูแลลูกชายคนนี้ดูแลเจมันไม่ถูกเปิดเผยออกมาในต่อหน้าให้เจรับรู้แต่สิ่งที่เจเห็นคือแม่กอดรูปของลูกชายที่เสียไปและเสียใจคือสิ่งที่แม่รู้สึกว่ายังจ้องมองรูปอยู่ทุกวันโดยลืมไปว่าถ้าลูกเห็นสิ่งนี้ลูกจะแบกความทุกข์นี้ไว้หรือเปล่าโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่แม่กำลังทุกข์ใจอยู่ตอนนี้กำลังทำให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนสำคัญหรือเปล่าทำให้ตัวเองเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้แม่สูญเสียความรู้สึกดีๆไปสูญเสียความสุขไปเนี่ยมันต่างคนต่างที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันส่งผลกระทบอีกฝั่งหนึ่งและสิ่งที่แม่แคร์แม่ก็ไม่เคยบอกเจเหมือนกันว่าแม่แคร์แค่ไหนนะฮะมันเลยเป็นความแคร์ของกันและกันซึ่งถูกอย่างมันถูกคลายปมออกมาและปมนี้มันไม่เห็นถึงความเจ็บปวดอันเกิดจากการที่เรารู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำโดยที่ตัวเองรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเช่นเรารู้สึกว่าสิ่งนี้ถูกต้องนะถ้าจะให้เจไปคุยกับแม่เหมือนที่ตัวของกัปตันทำแต่พอเจเป็นอะไรขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันกลายเป็นความรู้สึกผิดขึ้นมาทันทีว่าฉันไม่น่าหวังดีเลยฉันไม่น่าทำสิ่งนั้นเลยมันเลยกลายเป็นเราไม่กล้าทำสิ่งนั้นอีกเลยเป็นภาพจำเหมือนเป็น PTSD ที่แบบว่าฉันไม่กล้าทำสิ่งนี้อีกเลยนะไปตลอดชีวิตเพราะฉันทำแล้วฉันจะกลัวสิ่งนี้ฉันไม่กล้ากินของหวานอีกฉันจะไม่กล้าบอกใครว่าดีอีกแต่นั่นแหละสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการทำให้ตัวของแม่เองก็รับรู้ว่าเฮ้ยลูกฉันน่ะฉันไม่เคยเห็นด้านนี้ของลูกเลยนะว่าเหตุผลที่ลูกเป็นหมอฟันนะเพื่อฉันขนาดนี้มันทำให้อีกคนหนึ่งก็แม่ผู้มีวุฒิภาวะที่สูงกว่าเนาะประสบการณ์ชีวิตมากกว่าก็เข้าใจว่าเฮ้ยฉันควรให้ความสำคัญกับลูกคนที่อยู่ตรงนี้มากกว่านะแม้ใจว่าสำคัญแหละแต่ไม่เคยบอกแต่ฉันควรจะบอกเขาให้มากกว่านี้ว่าฉันก็รักเขาเหมือนกันและตัวของกัปตันเองก็ไม่ควรต้องรู้สึกผิดว่าเป็นเพราะสิ่งนี้มันควรจะเป็นแม่มากกว่าที่แม่ต่างหากที่ไม่เคยรู้เลยว่ามีเรื่องนี้อยู่ถ้าแม่เคลียร์ใจกับลูกตั้งแต่แรกมันคงจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ลูกต้องวิ่งขับรถมาหาแม่เพื่อเคลียร์ใจกันถูกปะเช่นกันนะฮะตัวของ
ตัวของหมอเจเองที่เข้าไปอยู่ในภาพความฝันและเจอพี่ชายคือเจ๋งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราว่าเป็นพาร์ทที่ดีมากเลยด้วยความที่น้องแบบโอ้โหเข้าตังเล่นดีมากอยู่แล้วมาเจอกับมาร์ที่ก็เล่นดีเหมือนกันโอ้โหอีพีนี้คือร้องไห้กันฉ่ำหมอจิมก็เล่นดีมากตอนร้องไห้ที่รู้สึกผิดคือทุกคนเล่นดีกันหมดเลยนะครับเป็นแบบความฟาดดราม่าที่เล่นกันดีทุกคนเรารู้สึกว่าเราชอบที่เอาเข้าตังมาเพราะเขาตังเป็นคนอบอุ่นแล้วเข้าตังเขาก็เล่นกับตัวของแบบมาร์ได้ลงตัวมากๆเหมือนเป็นพี่ชายที่อบอุ่นจริงๆแล้วมันเหมือนกับโอเคนี่คือโลกเราไม่รู้หรอกว่าผีมีจริงหรือเปล่าวิญญาณมีจริงหรือเปล่าแต่ถ้าหากคิดว่ามีจริงนี่คือการที่วิญญาณพี่ชายมาบอกให้ร้องเลิกคิดถึงสิ่งนี้ได้แล้วน้องปล่อยพี่ไปได้แล้วบางครั้งการที่วิญญาณดวงใดดวงหนึ่งยังอยู่แล้วไม่ไปเกิดมันคือการที่คนที่ยังอยู่บนโลกห่วงหาเขายังคิดถึงเขายังไม่ปล่อยเขาไปก็ได้นะเขายังอยู่ตรงนั้นนะแต่ถ้าตัดเรื่องไปว่าวิญญาณมีจริงไม่มีจริงออกไปมันคือการที่ภาพที่เขาคิดในหัวมันคือการที่ตัวเขาเข้าไปคุยกับตัวเองในรูปแบบหนึ่งโดยที่มีพี่ชายของเขาเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการที่เขาคุยกับตัวเองว่าเขาควรรู้สึกว่าเขาควรให้ตัวเองมีความสุขในเราหรือยังมันเกิดจากการที่ตัวของซองเองปลดล็อกเขาก่อนว่าเขาควรมีความสุขในวันนี้ที่เป็นวันเกิดของตัวเองได้แล้วนะสิ่งนั้นมันยังฝังอยู่พร้อมๆกับความรู้สึกผิดต่อพี่ชายแล้วผสมรวมกันกลายเป็นภาพความคิดของเขาหรือเปล่าว่าเขาได้คุยกับพี่ชายของเขาและก็พี่ชายของเขารู้สึกว่ายูก็เก่งเหมือนกันนะแม่ก็รักยูมากๆเลยนะแม่รักเธอนะเอารูปของเธอไปบอกนะไป subscribe เธอด้วยนะทุกๆอย่างจริงๆแม่ก็รักเธอมากให้เธอลองเห็นอีกมุมหนึ่งบ้างแม่ไม่รักพี่อย่างเดียวแล้วพี่ก็โคตรอิจฉากันเลยว่าแกทำสิ่งนี้ดีแกสามารถทำอาหารได้ดีแต่ฉันทำไม่เป็นไงฉันเลยต้องมาเป็นหมออย่าใช้ชีวิตแทนใครอีกเลยเลิกเป็นฉันได้แล้วปล่อยฉันไปเถอะมันคือการอาจจะถ้าไม่ถึงว่าเป็นวิญญาณก็คือการคุยกับตัวเองนั่นแหละและเป็นอีกคนหนึ่งที่มาในร่างของพี่ชายเพื่อมาให้คำตอบตัวเองว่าบางครั้งจริงเราควรต้องปล่อยเขาไปหรือเปล่าเราควรต้องมีความสุขเพื่อตัวเองบ้างหรือเปล่าแล้วก็แค่จดจำไว้ว่าอย่างน้อยๆครั้งหนึ่งเราก็มีพี่คนนี้ที่รักน้องนะอย่างน้อยครั้งหนึ่งเราก็มีพี่คนนี้ที่ยินดีกับเราเช่นกันแล้วก็อยากเห็นเรามีความสุขมันคือสะท้อน process ของความเศร้าครับว่าคนหนึ่งเวลาเราเศร้ามากๆเราแบบเสียใจมากๆแล้วกว่าที่เราจะฟื้นคืนขึ้นมาได้มันต้องมีเรื่องราวของความสุขภาพประทับใหม่ๆรวมถึงภาพประทับใหม่ๆภาพที่ประทับลงไปในความทรงจำของเราใหม่ๆรวมถึงการที่เราได้คุยกับตัวเองแล้วว่าเราควรจะปล่อยบางอย่างไปในสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะหยุดรั้งมันได้ความตายมันอาจจะพรากบางอย่างไปจากเราความตายมันอาจจะนำสิ่งที่บางอย่างให้มันเสื่อมสลายหายไปแต่เมื่อพรากเราไปจากไปแล้วอย่าให้ความตายพรากความเป็นตัวเราออกไปจากเราด้วยเช่นกันนะฮะเรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เรื่องพยายามจะสื่อแล้วก็มันอาจจะดูลึกแต่จริงๆเขาทำให้มันดูง่ายขึ้นว่าตัวละครรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นแบบมุมครอบครัวมากๆแล้วมันดูอบอุ่นมากๆเลยเนาะแล้วก็ชอบความแบบกิมมิกว่ารถมันอุบัติเหตุอยู่ไหนควรไปซ่อมก่อนนี่ไงก็ความข้างรักอยากจะมาหาซองมาไม่เอาเราไปตรวจก็เลยนั่นแหละนะก็ถือว่าผ่านเคราะห์ร้ายแคล้วคลาดมาได้แล้วคนนี้ถือว่ากลับมาหาคุณแม่อีกครั้งหนึ่งต้องรอตอนต่อไปว่าเรื่องราวของครอบครัวตอนจบจะเป็นยังไงในครอบครัวของซองนะผมแล้วว่าสุดท้ายแล้ว2คนจะอยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยกันไหมหรือยังไงหมอเจจะหาจุดตรงกลางยังไงกับความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวเราไปรอดูกันในสัปดาห์หน้าตอนจบนะครับผมจริงๆก็คือสัปดาห์นี้แหละคือพี่แฮมมาชาแล้วนะครับผมเราติดตามกันนะครับแล้วก็น้องเพิ่งปล่อยตัวละครคาแรคเตอร์ของตัวเองออกมาคือโมโม่เนาะเป็นน้องสโนว์แมนคู่กับตัวตลกโจ๊กเกอร์นะครับว่าเป็นสัญลักษณ์ของมาร์คกับโอมไปติดตามกันได้นะฮะว่าตัวละครคาแรคเตอร์ตัวนี้จะออกมาน่ารักขนาดไหนนะอย่าลืมไปซื้อโปรดักต์ของน้องด้วยอุดหนุนด้วยนะครับผมกับเรื่องนี้แฟนคลับให้ส่วนใหญ่แนะนำครับผมมาร์คโอมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยู่ตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนครับบ๊ายบาย